หลายคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวคลิปเบลเยียมมีแค่ที่บรูชที่เดียวหรอจริงๆแล้วมันมีอีก2คลิปที่ยังไม่ได้ปล่อยหลายๆคนอะเวลานึกถึงยุโรปใช่ปะก็จะนึกถึงเมืองใหญ่ๆที่แบบมันมีอะไรให้ทำเยอะแต่ว่าบังเอิญว่าเรากลับไวกว่ากำหนดซึ่งเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นคือฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนก็มาเจอกันในเซตติ้งแปลกๆที่เราไม่เคยเจอกันเลยนะคะตอนนี้ก็คือถ่ายคลิปอยู่ที่เมืองไทยเนาะซึ่งคลิปก่อนหน้าที่ลงอ่ะเป็นคลิปที่ถ่ายอยู่เบลเยียมนะคะหลายคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวคลิปเบลเยียมมีแค่ที่บรูชที่เดียวหรออะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันมีอีก2คลิปที่ยังไม่ได้ปล่อยแล้วก็ยังไม่ได้ตัดด้วยซ้ำนะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงยังไม่ลงสักทีและคลิปนั้นจะเป็นคลิปประมาณไหนเดี๋ยวมาสปอยให้ฟังคร่าวๆละกันเนาะแต่ก่อนอื่นอย่าเพิ่งช็อกนะทุกคนว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะซึ่งหลายคนก็อาจจะรู้แล้วใน IG แต่ว่าเราคิดว่ามันก็คงจะดีที่มาเล่าให้หลายๆคนฟังเพราะว่าด้วยความที่ว่าเราไปเมืองนอกครั้งหนึ่งหลายๆคนทั้งเพื่อนที่อยู่ใน Facebook เองก็คาดหวังให้เราแบบทำคลิปออกมาสิอยากดูอะไรเงี้ยตามภาษาคนรู้จักอะไรเงี้ยทั้งผู้ใหญ่ทั้งอะไรที่เรารู้จักมักจีแล้วก็แบบเคารพอะไรเงี้ยเวลาเขาเห็นเราไปเที่ยวเมืองนอกแล้วแบบเขาก็คงจะแบบก็อยากเห็นคลิปเนาะอีเด็กนี่มันเจ๋งจังมันไปยุโรปคนเดียวมันไปเที่ยวมันอะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังขอเล่าก่อนว่าที่เราเลือกที่จะไปเบลเยียมคือมันมีเหตุการณ์ที่แบบว่าเรามีแฟนคนนี้ที่คบมา2 ปีแล้วเนาะอันนี้ต้องเล่าเกริ่นก่อนมันก็เลยเป็นเหตุว่าทำไมเราถึงบินไปเบลเยียมทั้งที่หลายๆคนเวลานึกถึงยุโรปใช่ปะก็จะนึกถึงเมืองใหญ่ๆที่แบบมันมีอะไรให้ทำเยอะเช่นปารีสฝรั่งเศสอิตาลีอะไรเงี้ยหรือแบบสวิตหรือแบบเนเธอร์แลนด์หรือฝั่งสแกนดิเนเวียแบบไปดูแสงเหนือกันอะไรเงี้ยแต่ว่าเราเลือกที่จะไปเบลเยียมนะคะเหตุผลก็คือง่ายๆสั้นๆเลยว่าเราบินไปหาแฟนถ้าให้ไล่พีเรียดจริงๆตามวีซ่าที่เราขอคือเราไปวันที่19แล้วก็บินไปถึงบรัสเซลส์วันที่20ตอนเช้านะคะแล้วก็แพลนที่จะบินกลับวันที่6 January ก็คือมกราแต่ว่าเราไปเบลเยียมได้แค่ไม่ถึง1 อาทิตย์นะคะก็กลับมาเนาะก็เลยเป็นเหตุที่ว่าทำไมคลิปถึงลงแค่คลิปเดียวแล้วหายไปเลยแล้วคลิปที่ลงน่าจะลงช่วงสักประมาณแบบวันที่20หรืออะไรซัมติงนะคะจริงๆคือมันไม่ใช่ว่ามันตัดไม่ทันแต่ว่าเราแพลนไว้แล้วแหละว่าโอเคเราจะถ่ายคลิปอะไรบ้างในแต่ละพีเรียดนะคะจริงๆมีแพลนว่าจะถ่ายประมาณ 3-4 คลิปซะด้วยซ้ำเนาะก็มีคลิปที่เป็นไปเที่ยวคริสต์มาสมาร์เก็ตเนาะแล้วก็มีไปดูของโหลในเบลเยียมนะคะของโหลในเบลเยียมในที่นี้หมายถึงว่าโอเคไปเบลเยียมแล้วแบบต้องไปที่ไหนไปเที่ยวอะไรไปเจออะไรบ้างมีเล่าแบบเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนิดหน่อยแล้วก็พาไปดูของกินอะไรประมาณนี้รอบๆบรัสเซลส์นะคะแล้วก็อีกคลิปหนึ่งคือจริงๆแล้วในช่วงพีเรียดช่วงมกราต้นปีเลยมกราช่วงวันที่ประมาณ 3-4-5 ที่เราแพลนว่าเราจะไปดิสนีย์แลนด์ปารีสนะคะเราอยากไปดูพลุที่ปารีสดิสนีย์แลนด์มากๆพลุที่ยุโรปที่ปารีสก็อลังแล้วก็สตอรี่ดีเราก็เลยอยากที่จะไปดูแล้วก็แบบโอเคมันมีโอกาสให้ได้ไปดูแล้วก็เลยคิดว่าไปดูหน่อยก็แล้วกันอะไรเงี้ยซึ่งเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นคือเราเลิกกับแฟนกลางคันนะคะมันก็เศร้านิดนึงแต่ว่าตอนนี้ไม่ร้องไห้แล้วนะไม่อะไรแล้วแต่ว่าแบบแค่อยากจะมาชี้แจงให้ทุกคนดูเฉยว่าโอเคแบบที่คลิปมันหายไปที่มันไม่คอนติเนียที่มันมีแค่คลิปเดียวคือณช่วงโมเมนต์นั้นคือเราเลิกกับแฟนซึ่งเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ว่ามันมีอยู่วันหนึ่งนะคะช่วงก่อนคริสต์มาสนี่แหละประมาณแบบวันที่23หรือ something นะคะเราก็จริงๆวันที่23วันนั้นเป็นวันที่เราว่างทั้งวันแล้วไม่ได้ไปไหนใช่ปะแล้วก็แฟนเราก็ไปทำงานนะคะเราก็เลยโอเคแพลนที่จะไปถ่ายคลิปของโหลในเบลเยียมนี่แหละก็ไปตามแลนด์มาร์กต่างๆนะคะทุกที่ไปตึ๊ดแล้วก็พอไปเสร็จแล้วปุ๊บหลังจากนั้นเราก็กลับบ้านแล้วก็เป็นฟีลแบบว่าตอนที่เราไปคือเราไปคริสต์มาสมาร์เก็ตมาแล้วแต่เราแค่ไม่ได้ถ่ายคลิปเพราะไม่คิดว่าตอนนั้นจะถ่ายคลิปก็เลยบอกกับแฟนว่าเราไปคริสต์มาสมาร์เก็ตอีกรอบไหมอะไรเงี้ยแล้วฮีก็บอกโอเคได้ก็ไปคริสต์มาสมาร์เก็ตแล้วก็ไปช้อปปิ้งซื้อของให้แฟมิลี่ด้วยเพราะว่าวันที่24หลังจากนั้นคือวันที่เราจะไปคริสต์มาสดินเนอร์กันกับครอบครัวฝั่งแฟนเนาะ
ซึ่งตอนนี้เป็นแฟนเก่าไปแล้วเรียบร้อยนะคะโอเคก็เราก็ไปแล้วทีเนี้ยหลังจากซื้อของอะไรเสร็จก็กลับบ้านเก็บของอาบน้ำแต่งตัวอะไรเรียบร้อยแล้วก็ไปคริสต์มาสมาร์เก็ตแต่ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นคือเขาก็ถามว่าเนี่ยยูเดี๋ยวเอาเพื่อนไปด้วยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนชื่อโอเว่นอะไรเงี้ยคือแฟนเราชื่อลูคัสขอเกิดเป็นแบบแฟนเก่าเราชื่อลูคัสละกันแล้วก็บุคคลที่3ที่เราจะกล่าวถึงก็คือชื่อโอเว่นนะคะซึ่งเขาก็บอกว่าให้โอเว่นไปด้วยได้ไหมเพราะว่าโอเว่นเนี่ยเป็นเพื่อนฉันแล้วก็เนี่ยคริสต์มาสเขาก็ไม่ได้ไปไหนเขาไม่ได้กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็คงคิดว่าแบบคงจะไปด้วยกันก่อนที่เราจะไปคริสต์มาสดินเนอร์กับแฟมิลี่กันนี่ก็เลยบอกว่าโอเคมาสิมาจอยกันอะไรเงี้ยแต่ว่าฉันจะไปถ่ายคลิปเธอก็แบบอยู่กับเพื่อนไปละกันอะไรเงี้ยไม่ต้องห่วงฉันเลยทุกอย่างโอเคอะไรเงี้ยก็ด้วยความที่ว่าเพื่อนเขาก็มาคนเดียวเนาะก็เลยโอเคเสร็จปุ๊บก็ไปเจอกันกับเพื่อนคนนั้นนะคะแล้วก็เราก็ไปเอนจอยแบบทามมิ่งคริสต์มาสอะไรกันไปลองกินขนมไปลองกินกลูไวน์ซึ่งจริงๆก็กินแล้วก็โอเคมันก็แบบก็จอยเอนจอยเดอะโมเมนต์นะเนาะอากาศหนาวมีสแน็คมีอะไรที่แบบอุ่นๆร้อนๆอะไรเงี้ยแล้วก็เอนจอยเดอะไวน์คริสต์มาสนะคะวันที่24ตอนเช้าเราก็ตื่นมาแล้วก็เอ็กซ์พอร์ตคลิปเตรียมจะตัดคลิปอะไรเสร็จเพื่อที่จะลงให้ทันวันที่25เนาะเพราะว่าคริสต์มาสมาร์เก็ตใครจะอยากลงคลิปช้านึกออกปะก็เลยโอเคได้ก็เริ่ม export ตืดอะไรเสร็จแล้วก็พยายามตัดคลิปให้ไวที่สุดซึ่งตอนเนี้ยคลิปนั้นก็ยังไม่เสร็จก็ยังค้างก็ยัง on pending อยู่เนาะก็ตัดแล้วอยู่ๆก็เหมือนมีกลิ่งแบบกดดังๆซึ่งตอนแรกเรานึกว่าเป็นแบบพวกพัสดุหรืออะไรมาใช่ปะเขาก็เหมือนกดกลิ่งแล้วเราก็ไม่ได้ตอบเราก็แบบเหมือนตอนนั้นก็แต่งตัวชิลอยู่อะไรเงี้ยก็เลยยังไม่ได้เตรียมตัวออกไปก็เลยแบบโอเคได้แล้วทีนี้สักพักเราก็เหมือนได้ยินเสียงแบบคนเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาที่ห้องแล้วก็เหมือนได้ยินเสียงเคาะประตูก็เลยเดินออกไปซึ่งเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนว่าเนเจอร์บ้านที่ยุโรปส่วนมากเป็นยังไงนะคะถ้ามันเป็นอพาร์ตเมนต์มันจะมีประตู2ชั้นใช่ปะคือประตูชั้นนอกที่ทุกคนจะมีกุญแจใช่ปะมีแบบกุญแจเป็นแบบของบ้านแบบที่เป็นตึกทุกคนจะมีกุญแจที่เป็นกุญแจกลางเนาะทุกคนสามารถใช้กุญแจเนี้ยเข้าตึกได้เนาะแล้วก็กุญแจดอกที่2จะเป็นกุญแจบ้านที่เป็นของเจ้าของห้องแล้วก็จะแบบโอเคแบบเปิดประตูเข้ามาได้อะไรยังไงก็ว่าไปเนาะก็ได้ยินเสียงแล้วก็เปิดประตูแบบก็แบบเหมือนเคาะแล้วก็เปิดประตูเข้ามาแล้วก็แบบสรุปเราก็เจอคนที่ชื่อโอเว่นนะคะมาหาที่ห้องอะไรเงี้ยพอมาหาที่ห้องแล้วแบบชีพูดภาษาอังกฤษไม่ได้แหละก็เลยแบบว่า is it okay to แบบ talk to you with chat GPT เลยก็แบบโอเคได้สิมีอะไรหรออะไรเงี้ยแล้วเขาก็เหมือนมาพูดให้ฟังว่าแบบโอเคแบบอยากขอให้คุณเปิดใจนะนู่นนี่นั่นรับฟังฉันก่อนอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เล่าว่าโอเคฉันรู้จักกับแฟนเธอมา3 ปีแล้วซึ่งอีดอก กูเป็นใครอะไรเงี้ยนึกออกปะคือแบบชิบหายแล้วกูรู้จักเขามา2 ปีกูคบกันมา2 ปีแล้วด้วยแล้วเขาก็พูดแบบ we have been through together with many things อะไรประมาณนี้คือแบบเหมือนอธิบายว่าเรารู้จักกันมา3 ปีแล้วเราผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เล่าไปเรื่อยๆใช่ปะจนมาถึงประโยคนึงที่โอเค ChatGPT ก็แปลแหละเขาก็เลยบอกว่าแบบไม่มีอะไรนะฉันแค่อยากจะมาบอกเธอเฉยๆแล้วก็อยากให้เธอแบบเข้าใจถึงความรู้สึกของฉันอะไรเงี้ยถ้าเธอรักเขาเหมือนกับที่ฉันรักเขาเราลองมาคอมโพรไมซ์กันไหมซึ่งคอมโพรไมซ์ก็พอจะเดาออกได้ว่าแบบมันจะเป็นประมาณแบบคบกัน3 คนหรออะไรประมาณนี้ซึ่งณโมเมนต์นั้นคือเราเงียบแบบเราก็เงียบเราแฮนเดิลสถานการณ์ตรงนั้นด้วยกันที่ว่าเราเงียบเราก็มันอยู่ในสถานการณ์ที่แบบมันพูดไม่ออกกับทุกคนคือสรุปแล้วกูเป็น a second things ของเขาหรออะไรเงี้ยแต่จริงๆก่อนที่เราจะคบกับแฟนคนนี้เราคุยกันมา3 เดือนแล้วเราบอกว่าโอเคถ้าอยู่โอเคกับ long distance relationship ถ้าอยู่โอเคกับอะไรแบบนี้งั้น3 เดือนเรามาตกลงคบกันไหมแล้วหลังจากนั้นก็คือตกลงคบกันก็คือคบกันวันคริสต์มาสพอดีแล้วช่วง period ที่เราไปเจอเขาในช่วงวันคริสต์มาสคือ period ที่ครบรอบ2 ปีพอดีแล้วทีเนี้ยพอพูดเสร็จใช่ปะพอเขาแบบพูดเสร็จคุยอะไรเสร็จเราก็ไม่ได้ให้คำตอบอะไรเราก็บอกว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องของเราที่เราจะต้องมา manage ใช่ปะเราก็เลยบอกว่าโอเคแบบขอคุยกับลูคัสก่อนแล้วที่เหลือลูคัสคงจะ get back to you เองแหละอะไรเงี้ยเขาก็กลับไปแล้วเราก็
รออยู่อย่างนั้นนะประมาณ 3-4 ชั่วโมงจนถึงเวลาที่เขาเลิกงานแล้วก็จะไปคริสต์มาสดินเนอร์กันแล้วเขาก็มาหมายถึงลูคัสก็มาแล้วก็แบบมาแล้วก็ร้องไห้ใส่เราแล้วก็สิ่งที่เขาพูดคือเขาพูดว่าเขาไม่คิดว่ามันจะมาถึงขั้นนี้ถึงขั้นที่แบบไอคุยกับยูมาเรื่อยๆแล้วไอก็รู้สึกว่าไอรักยูอะไรเงี้ยก็แบบว่ามันก็คงเป็นโมเมนต์ที่แบบไม่รู้แหละว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นแต่คิดว่าไม่ใช่เรื่องที่ดีแน่ๆอะไรเงี้ยแล้วนี่ก็เลยพูดว่าโอเคถ้าอย่างนั้นน่ะไอจะปล่อยให้ยูตัดสินใจนะไอคงอยู่ในซีเนโรแบบนี้ไม่ได้ยูเลือกเอาแล้วกันว่ายูจะเลือกเขาหรือยูจะเลือกไอถ้ายูเลือกไอมันอาจจะยากนิดนึงนะเพราะว่ายูเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือไม่ใช่ว่าเราจะไม่พยายาม work on it แล้วก็เราก็บอก solution ไปว่าแต่ถ้ายูเลือกเขาไอก็จะไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วแหละอะไรเงี้ยก็เลยสุดท้ายเขาก็เลยเลือกโอเว่นก็เลือกเพราะว่าเขาให้เหตุผลว่าเราเคยเมนชั่นถึงว่าการมาอยู่ยุโรปของเราบางทีเรารู้สึกว่าเราอินซีเคียวนะคือจริงๆสิ่งนี้เราพูดตั้งแต่ตอนที่เราไปเบลเยียมเพราะว่าด้วยสถานการณ์ที่มันมีคนอพยพเยอะมันมีเหตุการณ์ที่มันไม่ค่อยสงบแล้วเราบังเอิญว่าไปเห็นมากับตาอะไรเงี้ยซึ่งมันทำให้เรารู้สึกไม่ปลอดภัยเราก็เลยแบบระหว่างที่เดินทางกลับตอนที่กลับจากตลาดคริสต์มาสเราก็ได้บอกเขาอะไรเงี้ยเขาก็เลยเหมือนเอาจุดนี้มาเป็นเหตุผลในการที่ไม่ไปต่อกับเราอะไรเงี้ยณตอนนั้นมันก็โอเคถ้ายูไม่ได้เห็นเอฟเฟอร์ตของไอตั้งแต่แรกที่ไอพยายามที่จะมาหายูบ่อยๆคือจริงๆนะในปี 2026 เนี่ยเป็นปีที่เราพยายามที่จะเดินทางให้มากขึ้นไปอยู่กับคนที่เรารักมากขึ้นนะคะคือแพลนว่าโอเคในช่วงต้นปีเนี่ยเรามาเสร็จเมษาพฤษภาเราจะให้เขาบินมาไทยเพราะว่าเขาต้องเอาเอกสารมาให้เราใช่ปะที่เราจะต้องขอวีซ่าวิสิติ้งใช่ปะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปหาเขาอีกช่วงประมาณแบบ end of July หรือ August อะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นมันก็จะเป็นแบบเนี้ยทุกๆ 3-4 เดือนอะไรเงี้ยที่เราแพลนว่าจะไปหาเขาใช่ปะแต่สุดท้ายมันก็แบบถ้าเขาไม่เห็นเอฟเฟอร์ตตรงนี้แล้วเขาเลือกที่จะไปในเวนั้นก็โอเคอะไรเงี้ยซึ่งพอหลังจากนั้นพอหลังจากดีไซน์อะไรเสร็จใช่ปะเรื่องมันเกิดขึ้นวันที่24เขาก็ปล่อยให้เราได้อยู่บ้านคนเดียวเพราะเขาไปคริสต์มาสดินเนอร์กับครอบครัวเขาแล้วเขาก็ปล่อยให้เราอยู่อย่างนั้นแล้วเราก็ตัดสินใจว่าโอเคณวันนั้นวันที่24 December เราจะกลับก็เลยทำการบอกเขาแล้วก็ organize ทุกสิ่งทุกอย่าง organize ตั๋วเครื่องบินให้ในวันนั้นเราก็กลับวันที่25มาถึงไทยวันที่26พอดีมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงมีคลิปบรัสเซลหรือคลิปที่อยู่เบลเยียมแค่นั้นซึ่งจริงๆมี3คลิปแต่แค่ยังไม่ได้ลงเพราะว่ามันอยู่ใน healing process ของเราอยู่คือเรารู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมที่จะแบบทำคลิปหรืออะไรประมาณเนี้ยเนาะทุกคนก็เลยแบบมาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังซึ่งพอหลังจากนั้นแบบก็มีการคุยก็ไม่เชิงว่ามีการคุยกับโอเว่นนู่นนี่นั่นหรอกแต่ว่าด้วยความที่ว่าเขาก็มาส่องสตอรี่ IG เราอะไรใดๆแล้วก็โอเคเขาก็คงรู้แล้วแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็โอเคแฟนเราก็ไปเลือกฝั่งนู้นอะไรเงี้ยเขาก็ไปเลือกฝั่งนู้นใช่ปะเราก็แบบเหมือนเท็กซ์ไปแล้วเขาก็เหมือนแบบส่งข้อความมาบอกว่าแบบhope that God would heal us บุกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคือแบบเราไม่เชื่อเรื่องพระเจ้าหรือเราไม่อยากที่จะแบบไป disrespect ใครทั้งนั้นแต่ณโมเมนต์นั้นพอเหตุการณ์ทุกอย่างเกิดขึ้นใช่ปะเราก็ติดต่อคนที่เรารู้สึกสนิทเรารักที่สุดณโมเมนต์นั้นแล้วทุกคนก็เหมือนแบบยูมันไม่โอเคนะกลับบ้านเราเถอะอะไรเงี้ยซึ่งก็แบบเรารู้สึกthankfulมากๆกับคนเหล่านี้นะคะก็ขอบคุณนะคะอาจจะไม่ได้เมนชั่นว่าเป็นใครอะไรยังไงแต่ว่าณโมเมนต์นั้นคือมันเป็นโมเมนต์ที่เราจุกจนพูดไม่ออกและเราแบบร้องไห้เสียน้ำตามาคือคิดเอาละกันคืออุณหภูมิ-3ฉันออกจากบ้านมาตี 5เพื่อที่จะไปสนามบินตอนเช้าถึงก่อน8โมงเพื่อที่จะบินกลับไทยเนาะต่อเครื่องหลายสเต็ปนั่งเครื่องประมาณ14-15ชั่วโมง16ชั่วโมงอะไรเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่ช่วงนั้นมันก็แย่แต่ว่าด้วยการที่เรามีคนเหล่านี้แบบมาลายล้อมเราแบบพยายามนัดเจอเราพยายามคุยกับเราพยายามทำให้เรารู้สึกคามที่สุดทำให้เรารู้สึกดีขึ้นมากที่สุดอะไรเงี้ยคือต้องขอบคุณคนเหล่านี้จริงๆนะคะที่เขาแบบ
ช่วยเราเนาะซึ่งตอนนี้เราก็พูดได้ไม่เต็มปากหรอกว่าเราแบบรู้สึกโอเคขึ้นเพราะว่าเรื่องมันก็ผ่านมาแค่เดือนเดียวแต่เราเชื่อเรื่องของไทมิ่งแล้วก็มันก็จะมีบางครั้งที่แบบเราตื่นมาแบบกลางดึกฝันร้ายแล้วก็นอนไม่หลับอะไรเงี้ยบ้างตามภาษาคนที่เป็นแบบอกหักแต่ว่าเราไม่ได้รู้สึกเศร้ามากๆแล้วเพราะเราก็ทำดีที่สุดแล้วเราก็ในช่วงเวลาที่เราคบกันเราก็พยายามดูแลเขาให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยพยายามที่จะเป็นคนที่ nice แล้วก็เชื่อใจที่สุดซึ่งภายหลังโอเคภายหลังมา discover แล้วว่าแบบจริงๆแล้วเขามีกันมาตลอดอะไรประมาณเนี้ยเขาไปเที่ยวด้วยกันเขาไปเมืองนอกด้วยกันเขาอะไรด้วยกันเขาถึงขั้นมีพาสปอร์ตที่แบบที่อยู่ในลิ้นชักที่บ้านของโอเว่นอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งแบบเขามีแบบเขาเรียกอะไรเหมือนไปดูหนังด้วยกันไปดูเธียเตอร์ด้วยกันหรือแม้กระทั่งไปกินข้าวด้วยกันบ่อยๆพาไปหาแบบพ่อแม่คริสต์มาสดินเนอร์อะไรเงี้ยก็เพิ่งมา discover ซึ่งถามว่ามันเจ็บมันจุกไหมมันก็เป็นเรื่องธรรมดาอะไรเงี้ยปล่อยให้มันเป็นเรื่องของ timing ให้มันแบบมาฮิวใจเราอยู่กับคนที่เรารัก value ในตัวเองเยอะๆฟังเพลงที่ชอบกินอาหารอะไรอร่อยอะไรเงี้ยก็คงจะเป็นเวนั้นไปนะคะทุกคนมันแลดูเศร้านิดนึงเนาะแต่ก็อยากจะมาบอกทุกคนนี่แหละว่าทำไมมันเกิดอะไรขึ้นแล้วเราไปเบลเยียมทำไมนะคะโอเคตามนั้นแหละทุกคนก็คลิปนี้มันก็จะประมาณนี้แหละไม่มีอะไรมากนะคะแล้วก็จริงๆปีนี้เรามีแพลนว่าเราจะไปเที่ยวหลายๆที่มากๆนะคะหวังว่าเราจะเดบิวต์คัมแบ็กนะคะกลับมาในรอบหลายๆเดือนหลายๆปีนะคะก็จะมีคลิปอาจจะลงได้ไม่บ่อยนะทุกคนเพราะว่าอะไรก็ไม่ได้มีเงินจะไปเที่ยวตลอดนะคะแต่ก็นั่นแหละก็เดี๋ยวจะพยายามทำคลิปออกมาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะก็ไปคนเดียวแบบนี้แหละเนาะ โอเคไปแล้วนะคะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่ตามกันมาจนถึงตรงนี้นะคะใครที่สงสัยอะไรยังไงก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเนาะใครที่อยากรู้ว่าสปอยแบบคิดว่าจะมีแพลนจะไปไหนอะไรยังไงต่อก็ติดตามแล้วกันนะคะมีแน่ๆปีนี้นะคะเป็นยุโรปอีกเหมือนเดิมนะคะอาจจะไปแบบครั้ง2 ครั้งเลยเนาะแล้วก็เดี๋ยวคลิปที่ไปเบลเยียมมีลงแน่นอนนะคะถ้าลงคลิปตลาดคริสต์มาสก็อย่าวีนกันเนาะเพราะว่า มันก็ดีเลย์มาเดือนนึงแล้วนะคะแล้วก็นั่นแหละคลิปของโลที่บรัสเซลก็ยังมีอยู่นะคะเดี๋ยวจะหาช่วงตัดลงแล้วกันเนาะโอเคไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายขอบคุณนะคะที่ซัพพอร์ตกันเนาะ